ทำเมนูลาเต้เย็นง่ายๆจากแอโรเพสใน3นาทีกันค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะเราจะล้างตัวกระดาษกรองก่อนนะคะเราก็แยกร่างตัวแอโรเพสของเราออกมานะคะแล้วก็นำกระดาษกรองมาใส่แล้วก็เทน้ำร้อนล้างนะคะนี่ค่ะแล้วก็ล้างกระดาษกรองนะคะจากนั้นเราก็จะประกอบรวมร่างแอโรเพสเพื่อที่จะชงกาแฟค่ะนำตัวกระดาษฟิลเตอร์ที่เราล้างเมื่อกี้นะคะมาประกอบกับตัวแอโรเพสของเรานะคะนี่ค่ะก็จะหมุนไปแบบนี้แล้วก็วางลงจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กาแฟค่ะที่เราบดให้เป็นเหมือนทำเอสเปรสโซ่นะคะบดละเอียดเลยเพราะว่าเราจะเอามาทำลาเต้ค่ะเราก็เลยอยากจะสกัดกาแฟออกมาให้เข้มข้นนะคะก็ใส่กาแฟลงไปค่ะแล้วก็รินน้ำนะคะพร้อมกดจับเวลาค่ะรินน้ำลงไป80 ml นะคะเราจะแช่กาแฟไว้เวลา1 นาทีครึ่งนะคะก็ค่อยๆรินนะคะให้ทั่วผงกาแฟนะเมื่อรินน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการคนนิดหนึ่งนะคะให้ผงกาแฟกับน้ำเนี่ยมันกระทบกันนะคะเมื่อเราคนเสร็จแล้วเราก็จะพักน้องทิ้งไว้1 นาทีครึ่งนะคะเมื่อครบ1 นาทีแล้วเราก็จะนำแอโรเพสอีกชิ้นหนึ่งมาประกอบรวมร่างแล้วก็กดลงไปแบบนี้เลยค่ะขั้นตอนนี้นะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็จะใช้แรงนิดนึงนะคะไม่นิดอะใช้แรงเยอะเลยก็ค่อยๆกดนะระวังจะปวดแขนเอาให้เอาน้ำหนักอะลงแบบลงที่แขนอะไม่ใช่ที่ข้อมืออะทำแขนให้ตั้งฉากมันก็จะช่วยได้อีกนะคะช่วยลดแรงนี่ก็คือก้อนบราวนี่ที่เรากดกาแฟออกมาได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะสวยไหมคะ เราภูมิใจมากเลยนะเวลากดได้แบบเนี้ยจากนั้นนะคะเราก็จะนำแก้วเติมน้ำแข็งนะคะแล้วก็เติมนมค่ะปริมาณนมนะคะ120 ml ค่ะนมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกเป็นทางเลือกที่จะดื่มของเพื่อนๆได้เลยนะถ้าอยากดื่มเป็นนมพืชก็ได้ไม่ดื่มนมวัวอะไรเงี้ยอาจจะเป็นดื่มนมโอ๊ตนมอัลมอนด์นะคะก็ได้เช่นกันแล้วก็ราดกาแฟค่ะสูตรนี้เราจะไม่ได้ใส่หวานนะแต่ถ้าจะปรุงเพิ่มก็ย่อมได้นะคะสามารถเติมไซรัปเพิ่มได้ก็จะได้แล้วค่ะเมนูลาเต้ง่ายมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะ